ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา ดาวเคราะห์นี้เป็นดาวเคราะห์ที่มีก๊าซเป็นองค์ประกอบเป็นไฮโดรเจน ฮีเลียม และดาวพฤหัสบดีมีลักษณะที่โดดเด่นวงแหวนจางๆที่อยู่รอบจุดแดนของมัน ซึ่งเป็นพายุยักษ์ที่มีความรุนแรงสูง และยังคงอยู่มานานหลายทศวรรษ การกำเนิดของดาวพฤหัสบดีเกิดขึ้นเมื่อราว 4.6 พันล้านปีที่แล้ว ในช่วงเวลาเดียวกันกับการก่อตัวของระบบสุริยะ กระบวนการนี้ถูกเริ่มต้นขึ้นภายในจานก๊าซที่มีขนาดใหญ่และมีฝุ่นที่หมุนรอบดวงอาทิตย์อ่อน ซึ่งเกิดจากการยุบตัวของเมฆโมเลกุลขนาดยักษ์ กระบวนการการก่อตัวของดาวพฤหัสบดีสามารถแบ่งออกเป็น2ขั้นตอนหลักๆ อันได้แก่ 1. การสะสมของจักรจานพอกพูนในช่วงแรกของการก่อตัวของดาวพฤหัสบดีเริ่มต้นจากการสะสมของเศษวัตถุที่เป็นหินและน้ำแข็งในแผ่นจานก๊าซที่ใหญ่และมีฝุ่น กระบวนการนี้เรียกได้ว่าเป็นการสะสมจากจานพอกพูนเศษวัตถุขนาดเล็กเหล่านี้ถูกรวมตัวกันด้วยการผ่านการชนกันจึงถูกดึงดูดด้วยแรงโน้มถ่วงจนเกิดกลายเป็นโปรโตคอนหรือแกนดาวเคราะห์ขนาดใหญ่เมื่อแกนดาวของพฤหัสบดีมีมวลที่มากพอมันเริ่มดึงดูดก๊าซไฮโดรเจนฮีเลียมและแผ่นจานรอบดวงอาทิตย์เข้าสู่ตัวเองด้วยแรงโน้มถ่วงที่มากขึ้น 2. การสะสมของก๊าซหลังจากที่แกนดาวพฤหัสบดีมีมวลที่มากพอและการดึงดูดของก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมจากแผ่นจานที่มีการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระบวนการนี้ทำให้ดาวพฤหัสบดีเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วและกลายเป็นดาวเคราะห์ก๊าซที่มีขนาดยักษ์ที่สุดในระบบสุริยะ ในขณะที่ดาวพฤหัสบดีสะสมก๊าซรอบๆตัวเอง มันก็ได้ดึงดูดวัตถุเล็กๆในแผ่นจานก๊าซที่มีฝุ่นและเข้ามาอยู่ในวัตถุเหล่านี้ บางส่วนได้กลายเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี ระบบดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีมีลักษณะคล้ายๆกับระบบสุริยะขนาดย่อมที่มีดวงจันทร์กาลิเลียนถึง4 ดวงใหญ่ที่สุดได้แก่ Io ยูโรปาแกนิมีนและคาลิสโตรวมไปถึงวงแหวนบางๆที่ล้อมรอบดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 143,000 กิโลเมตร และมีมวลที่มากกว่า 2.5 เท่าของดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะรวมตัวกัน แกนหลักของดาวพฤหัสบดี นักดาราศาสตร์เชื่อกันว่ามันถูกประกอบไปด้วยวัสดุที่เป็นหินและน้ำแข็ง ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้มีลักษณะคล้ายๆกับวัตถุที่เป็นดาวเคราะห์น้อยและดาวหาง วัสดุเหล่านี้ถูกกดดันจนอยู่ในลักษณะที่หนาแน่นมาก อันเนื่องจากความดันมหาศาลที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศและแก๊สที่อยู่รอบตัวกันของแกนดาวหลักๆของดาวพฤหัสบดี ภายใต้แรงดันและอุณหภูมิที่สูงมากวัสดุที่ประกอบขึ้นเป็นแกนหลักของดาวน่าจะอยู่ในสภาวะที่เป็นของเหลวหรืออาจจะเป็นกึ่งของเหลวแต่ลักษณะเหล่านี้คล้ายกับมหาสมุทรของวัสดุที่ถูกกดดันกันมากความร้อนภายในดาวพฤหัสบดียังทำให้แกนหลักของดาวมีความร้อนที่สูงซึ่งหมายความว่าอาจจะสูงถึงหลายหมื่นองศาเซลเซียส
และความใหญ่โตของมันทำให้บรรยากาศของดาวพฤหัสบดีมีลักษณะที่เป็นแถบและมีขนาดพายุที่เป็นจุดแดงซึ่งพายุหมุนที่มีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์ของโลกและดำรงอยู่มาหลายนานทศวรรษบรรยากาศของดาวพฤหัสบดีมีส่วนประกอบที่เป็นไฮโดรเจนโดยประมาณ 90%ฮีเลียมประมาณ 10%และมีปริมาณเล็กน้อยที่เป็นแก๊สอื่นๆเมธานและแอมโมเนียไอน้ำไฮโดรเจนซัลไฟด์เนื่องจากความดันและอุณหภูมิที่สูงทำให้ก๊าซเหล่านี้ยังคงอยู่ในสภาวะที่เป็นของเหลวในชั้นลึกๆของบรรยากาศของดาวลักษณะบรรยากาศที่เราเห็นเป็นแถบอันเกิดจากการหมุนรอบตัวเองที่เร็วและการไหลเวียนของกระแสอากาศในทิศทางกันตรงกันข้ามบรรยากาศของดาวพฤหัสบดีถูกแบ่งออกเป็นหลายชั้นแต่ละชั้นมีความแตกต่างกันในด้านอุณหภูมิความดันและองค์ประกอบทางเคมีชั้นบนสุดของบรรยากาศที่มีลักษณะเป็นแถบเมฆสีขาวและสีน้ำตาลแดงซึ่งประกอบไปด้วยผลึกน้ำแข็งที่เป็นแอมโมเนียและผลึกน้ำแข็งที่ลอยตัวกันในชั้นสูงๆของบรรยากาศดาวพฤหัสบดีมีลมพายุที่รุนแรงและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงโดยเฉพาะบริเวณเส้นแถบศูนย์สูตร ลมสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วถึง 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดแดงใหญ่ที่เป็นพายุหมุนขนาดยักษ์และมีความกว้างถึงปริมาณ 1.3 เท่าของโลก พายุดังกล่าวเกิดขึ้นมานานหลายร้อยปี และยังคงหมุนเวียนอยู่จนถึงปัจจุบัน ทำให้ชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดีมีบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อาทิเช่น การเกิดและการสลายตัวของพายุใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงของสีและลักษณะของเมฆในชั้นบรรยากาศ จึงกล่าวได้ว่าดาวพฤหัสบดีไม่มีแม้แต่ฤดูกาลเหมือนกับโลกและดาวเคราะห์หินอื่นๆในระบบสุริยะ อาจเป็นเพราะลักษณะการโคจรของการหมุนรอบตัวเองของดาวพฤหัสบดีที่มีความแตกต่างกันมากจากดาวเคราะห์อื่นๆในระบบสุริยะเหล่านี้แกนหมุนของดาวพฤหัสบดีเอียงเพียง 3.13 องศาเมื่อเทียบกับระนาบของวงโคจรของดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นการเอียงที่น้อยมากหากเปรียบเทียบกับโลกที่มีการเอียงถึงประมาณ 23.5 องศาเนื่องด้วยการเอียงจากแกนที่น้อยมากทำให้ทุกส่วนของดาวพฤหัสบดีได้รับแสงอาทิตย์อย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งปีและไม่มีการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลที่ชัดเจนและวงโคจรของดาวพฤหัสบดีมีวงโคจรที่ค่อนข้างกลมโดยมีความเยื้องของศูนย์กลางน้อยซึ่งหมายความว่าระยะห่างระหว่างดาวพฤหัสบดีกับดวงอาทิตย์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักตลอดการโคจรของดวงอาทิตย์ทำให้ไม่มีฤดูกาลหรืออุณหภูมิที่สำคัญตลอดทั้งปีบรรยากาศของดาวพฤหัสบดีเป็นที่สนใจของนักวิทยาศาสตร์ไม่เพียงแม้แต่การแสดงกระบวนการทางกายภาพอันหลากหลายแต่ยังช่วยให้เข้าถึงบรรยากาศของดาวเคราะห์ก๊าซอื่นๆรวมถึงดาวเคราะห์ที่อยู่ในนอกระบบสุริยะของเราสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดีเกิดจากกระบวนการที่คล้ายกับการเกิดสนามแม่เหล็กของโลกอันได้แก่การไหลเวียนของวัสดุไฟฟ้าภายในดาวเคราะห์ซึ่งกรณีของดาวพฤหัสบดีวัสดุนั้นคือไฮโดรเจนโลหะเหลวไฮโดรเจนโลหะเหลวที่มีมากอยู่ในดาวพฤหัสบดี
ถูกกดดันกันอย่างมหาศาลภายในชั้นในทำให้มันเข้าสู่สถานะโลหะเหลวและสามารถนำกระแสไฟฟ้าได้อย่างดีกระบวนการไหลเวียนของไฮโดรเจนโลหะเหลวนี้สร้างกระแสไฟฟ้าและทำให้เกิดสนามแม่เหล็กอันทรงพลังสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสนี้เป็นสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังมากที่สุดในระบบสุริยะ ซึ่งมีความเข้มข้นสูงกว่าสนามแม่เหล็กของโลกประมาณ 20,000 เท่า สนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดีถูกครอบคลุมด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่ เรียกได้ว่าแมกโตนิเฟียร์ซึ่งขยายตัวออกไปหลายล้านกิโลเมตร และครอบคลุมพื้นที่ที่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ หากเรามองจากระยะไกล สนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดีมีลักษณะคล้ายกับสนามแม่เหล็กของโลก แต่มีลักษณะที่ใหญ่และซับซ้อนมากกว่า สนามแม่เหล็กของดาวมีแกนที่เอียงประมาณ 10 องศา อันเกิดจากการแกนหมุนของดาวพฤหัสบดีที่มีขั้วแม่เหล็กคล้ายกับขั้วดาวเหนือและขั้วดาวใต้ของพฤหัสบดี บริเวณใกล้ๆกับขั้วแม่เหล็กของดาวพฤหัสนี้มักมีการเกิดแสงออโรราซึ่งการเกิดอนุภาคพลังงานที่ถูกดักจับในสนามแม่เหล็กและปะทะกับชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดีสนามแม่เหล็กนี้มีผลกระทบมากต่อดวงจันทร์ของมันโดยเฉพาะดวงจันทร์ไอโอซึ่งเป็นดวงจันทร์ที่มีภูเขาไฟยังคุกรุ่นอยู่สนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดีดักจับอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์และภูเขาไฟจากดาวไอโอทำให้เกิดแถบรังสีที่มีความเข้มข้นสูงมากในรอบๆดาวพฤหัสบดีแถบรังสีเหล่านี้เป็นอันตรายต่อยานอวกาศและอุปกรณ์อื่นๆสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์นี้ยังคงสร้างแมกนีโตสเฟียร์ที่ใหญ่โตและครอบคลุมบริเวณพื้นที่รอบๆของดาวพฤหัสบดีและส่งผลกระทบต่อวงโคจรวัตถุขนาดเล็กและอานุภาคในพื้นที่ ดาวพฤหัสบดีมีผลกระทบอย่างมากต่อวงโคจรของวัตถุในระบบสุริยะ โดยเฉพาะดาวเคราะห์น้อยและดาวหาง บางครั้งดาวพฤหัสบดีมันจะดึงดูดหรือเปลี่ยนทิศทางของวัตถุเหล่านี้ทำให้พวกมันไม่ชนเข้ากับโลก จึงเรียกได้ว่าดาวพฤหัสบดีมักจะถูกเรียกได้ว่าเป็นผู้ปกป้องระบบชั้นในสุดของระบบสุริยะเพราะมันช่วยลดความเสี่ยงต่อวัตถุอันตรายที่จะชนเข้ากับโลก